สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องปราลบความเพียรจึงตั้งหลักได้เรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับศาสนาพุทธเก่าเป็นธรรมล้นค่าหาที่กัดที่แย้งไม่ได้หากว่าชาวพุทธเราได้นำศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติต่อตัวเองครอบครัวหน้าที่การงานทั้งส่วนตัวและส่วนรวมแล้วชาวพุทธนี่แหละจะเป็นผู้มีความร่มเย็นเป็นสุขมากทีเดียวอันนี้สำคัญที่ความสนใจที่จะปฏิบัติต่อหลักธรรมให้สมชื่อสมนามว่าเป็นชาวพุทธนั้นรู้สึกว่ามีน้อยมากทีเดียวแทบจะไม่ปรากฏแต่คำพูดติดปากนั้นว่าถือศาสนาพุทธแต่สิ่งที่ติดใจนั้นก็คือถือตามความอยากความต้องการความสะดวกสบายความเห็นแก่ได้มีเป็นพื้นของจิตที่ฉุนลากจิตให้แสดงออกอยู่ตลอดเวลาคำว่าพุทธนั้นไม่ค่อยปรากฏเลยหากได้นำพุทธศาสนาไปปฏิบัติสมนามว่าเป็นชาวพุทธแล้วบ้านเมืองก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขสังคมน้อยใหญ่แม้ว่าบ้านนอกในเมืองจะมีความร่มเย็นเป็นสุขคนเราเมื่อเชื่อใจกันได้ก็เชื่อถือกันเชื่อใจกันไม่ได้ก็จะหาความเชื่อถือกันมาจากไหนเพราะความเชื่อถือมาจากความเชื่อใจกันตัวเองแต่ละรายก็เชื่อตัวเองไม่ได้แล้วจะไปกว้านเอาคนอื่นมาให้เชื่อตัวเองได้อย่างไรเราก็เชื่อเราไม่ได้ในขณะเดียวกันก็เชื่อเขาไม่ได้สุดท้ายก็ไม่มีใครเชื่อกันได้ไว้วางใจกันไม่ได้สิ่งที่ทำให้ไว้วางใจกันไม่ได้เพราะสิ่งที่ทำลายความไว้วางใจกันมันฝังอยู่ภายในจิตใจและแสดงออกอยู่เสมอในเมื่อได้โอกาสพอที่แสดงออกทั้งที่แจ้งและที่ลับการงานจริงไม่ว่าส่วนใหญ่ส่วนย่อยส่วนไหนๆก็ตามจึงเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสมมอันไม่ใช่เรื่องของพุทธของชาวพุทธจะพึงทำอย่างนั้นได้แต่ก็ทำกันได้อย่างออกหน้าออกตาเพราะสิ่งเหล่านั้นมันมีอำนาจมากและมีความรู้สึกอย่างเดียวกันนิยมอย่างเดียวกันการกระทำหรือกิริยาที่แสดงออกทุกประเภทจึงเป็นอย่างเดียวกันไปหมดและรวมในความว่าเป็นอย่างเดียวกันไปหมดนั้นเป็นสิ่งที่ไว้ใจกันไม่ได้ทั้งเพเดียวนี่เรามาเทียบกับหลักพุทธศาสนากับชาวพุทธเหล่านั้นไกลกันมากเหมือนกับอยู่คนละโลกแม้แต่ทำงานเกี่ยวกับพุทธศาสนามันก็ไม่พ้นที่จะเอาสิ่งทำลายเข้ามาแทรกหรือถึงกับออกหน้าออกตาจนได้เมื่อเป็นเช่นนั้นธรรมจะเจริญได้อย่างไรศาสนาจะเจริญในหัวใจคนได้อย่างไรก็มีแต่สิ่งที่มันเคยเจริญอยู่ในหัวใจสัตว์โลกมานานแล้วนั่นแหละทำให้สัตว์โลกได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความรุ่มจมชิบหายไปเป็นลำดับลำดาแล้วไม่มีความเข็ดหลาบกันเลยทั้งที่สิ่งที่จะทำให้เข็ดหลาบ
ความรู้ที่จะทำให้เฉียดหลากมีอยู่ที่ศาสนธรรมถ้านำเข้าไปปฏิบัตินำเข้าไปพินิจพิจารณาเทียบเคียงในทางคุณและโทษแล้วจะมีเครื่องมือใดเหนือสติปัญญาซึ่งเป็นหลักของศาสนานี้ไปได้ที่จะมาให้รู้ตามหลักความจริงทั้งหลายมีเมื่อย่นเข้ามาถึงพวกเราผู้ปฏิบัติแล้วมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนี้เป็นแต่เพียงว่าหยาบและละเอียดต่างกันเท่านั้นหากไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ที่จะต้องเคลือบแฝงอยู่ทุกระยะในหัวใจของเราผู้ปฏิบัติด้วยกันฉะนั้นจึงได้เตือนแล้วเตือนเราเพื่อให้รู้กลมายาของสิ่งไม่ดีทั้งหลายซึ่งฝังอยู่ภายในจิตใจและแสดงออกมาโดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดความถูกเพราะเป็นความเคยชินของสิ่งนั้นเป็นทางเดินอันราบรื่นของสิ่งไม่ดีทั้งหลายเดินเสียทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนจะเรียกว่าทุกขณะจิตก็ได้ถ้ามันมีสติปัญญาคอยสังเกตมีตั้งแต่ทางเดินของกิเลสตัณหาอาสวะมีแต่ทางขวนขวายมีแต่ทางกอบโกยของกิเลสอาสวะเพื่อนำทุกข์มาสู่เราอย่างเดียวการปฏิบัติธรรมจึงต้องได้ใช้ความพินิจพิจารณาใช้ความอุตสาห์พยายามมีความจดจ่อต่อเนื่องกันเป็นลำดับลำดาไม่เช่นนั้นก็ไม่ทันสิ่งที่รวดเร็วและราบรื่นซึ่งแสดงตัวอยู่ภายในใจมาเป็นประจำเราจะเห็นได้เวลา เริ่มต้นฝึกหัดปฏิบัติธรรมคือจิตตภาวนาส่วนหยาบๆกว่านั้นเราก็ไม่ต้องพูดเรื่องหลักวินัยนี่เป็นส่วนหยาบหลักธรรมนี่สำคัญขณะปฏิบัติเริ่มในขั้นเริ่มแรกมีแต่ล้มเท่านั้นลุกไม่ค่อยจะได้มีแต่ล้มแต่ติ้งไปเรื่อยๆคือจิตมันงอกเงยขึ้นไม่ได้พอพยายามตั้งสติขึ้นมาสักครู่เดียวเท่านั้นล้มไปแล้วนานเท่าไหร่เวลาล้มไปแล้วกลิ้งไปเลยเจ้าของไม่รู้เพราะมีสิ่งหนึ่งทำให้ล้มและสิ่งหนึ่งทำให้กลิ้งจึงลุกยากเวลาล้มลงไปแล้วฟื้นได้ยากมีแต่กลิ้งไปเรื่อยๆทั้งที่เราก็พยายามอยู่อย่างเต็มใจแต่อุบายวิธีการต่างๆของเราที่จะต่อสู้กับสิ่งรวดเร็วสิ่งที่จัดเกณฑ์บนหัวใจเราอันเป็นฝ่ายต่ำนั้นมันเหลือกำลังที่เราจะต่อสู้ต้านทานมันได้พอตั้งใจได้ขณะเดียวก็เหมือนกับจะลุกมันเองเดี๋ยวล้มลุกล้มแล้วตั้งใจว่าจะลุกมันลุกไม่ขึ้นคือมันเตะกลิ้งไปเรื่อยพยายามตั้งสิ่งที่จะเป็นข้าศึกรู้สึกว่ามันรวดเร็วมากทีเดียว ทางตาก็เร็วเข้าสู่ความรู้สึกทางหูก็เข้าสู่ความรู้สึกที่จะยังกิเลสให้กำเริบขึ้นเป็นก่ายเป็นกองนั้นรวดเร็วมากสิ่งสัมผัสสัมพันธ์ทั้งหลายซึ่งเป็นฝ่ายของกิเลสถ้ากอบโกยเอาผลประโยชน์แล้วรู้สึกว่ามันรวดเร็วมันไม่ทันได้ง่ายๆไม่มีหน้าที่การงานอะไรก็ตามตั้งหน้าตั้งตาจะฝึกภาวนาเพื่อใจให้มีความสงบด้วยบทธรรมบทใดก็ไม่พ้นที่จะหลุดลอยจากบทธรรมบทจากธรรมบทนั้นออกไปด้วยอำนาจของกิเลสฉุดลากไปจนได้นี่ได้คิดย้อนหลัง
ภาคปฏิบัติเบื้องต้นคิดดูดีๆเวลาเรายังไม่ได้ปฏิบัติความคึกขนองของมันก็มีแต่รู้สึกยังไม่แสดงลวดลายให้เห็นอย่างชัดเจนและรวดเร็วเหมือนขณะออกปฏิบัติในขั้นเริ่มแรกซึ่งแสดงอย่างรวดเร็วทีเดียวแสดงอาการกำเริบรักก็ง่ายเกลียดก็ง่ายฉุนเฉียวก็ง่ายอะไรๆเร็วไปหมดถึงกับต้องงงในตัวเองแต่ก่อนเขาไม่เห็นปรากฏเป็นเช่นนี้ในเวลาที่ยังไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแต่เมื่อได้ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติจริงๆแล้วแทนที่สิ่งเหล่านี้จะค่อยจางลงไปทำไมจึงกลับรวดเร็วขึ้นมาอย่างไม่คาดไม่ฝันเช่นนี้นั่นเป็นเพราะเหตุไรคำว่าเป็นเพราะเหตุไรก็ถามไปอย่างนั้นเลยไม่ทราบสาเหตุของมันความจริงก็คือความรวดเร็วของมันเราจะยกไว้ประเภทหนึ่งก็ได้เช่นในขณะที่เรามาฝึกฝนอบรมนั้นเรามีสติอยู่บ้างเพราะฉะนั้นจึงทราบความรวดเร็วของกิเลสประเภทต่างๆได้พอประมาณแต่เราไม่อยากจะพูดเช่นนี้อยากจะพูดว่ามันท้าทายเรานั่นเพื่อจะให้มีแก่ใจต่อสู้กันให้หนักหน่วงมันไปกว่าเท่าที่เป็นกว่าที่เป็นอยู่มีเวลาจิตมันไม่สงบเป็นเช่นนั้นใจนี้เป็นตัวคึกตัวขนองรวดเร็วที่สุดในผู้ปฏิบัตินั่นแหละเหมือนกับอย่างว่าออกท้าทายเราตั้งใจจะปราบมันกลับท้าทายเราเพราะมันเคยปราบเราอยู่แล้วก็ไม่ทราบมันจะปราบเราอะไรอีกนอกจากมันท้าทายเท่านั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดๆว่าล้มลุกคลุกคลานลุกได้แต่ชั่วขณะแล้วก็คลานไปเลยกลิ้งไปเลยมากแต่อย่างไรก็ตามเมื่อความมุ่งมั่นความอุตสาห์พยายามการเป็นนักต่อสู้ยังมีอยู่ภายในใจแล้วก็พ้นเนื้อมือแห่งความภาคเพียรเหล่านี้ไปไม่ได้จิตที่เคยคลึกขนองไม่คาดคิดว่าจะสงบตัวลงได้เลยก็สงบลงได้ด้วยอำนาจแห่งการต่อสู้หรือภาคเพียรบึกบึนจนได้เมื่อจิตสงบลงให้เห็นชัดเจนแล้วก็เป็นความแปลกประหลาดเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาภายในใจเรียกว่าใจได้เรือนอยู่แล้วพอถอยออกมาจากความสงบความเอิบอิ่มของใจที่เคยได้รับในขณะที่ใจสงบนั้นก็แสดงเป็นผลให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีความกระหยิ่มอยู่ภายในใจเพิ่มศรัทธาขึ้นเพิ่มความมั่นใจขึ้นในขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มความเพียรความอุตสาห์พยายามขึ้นมาโดยลำดับลำดาใจก็ยิ่งนับวันสงบลงไปสิ่งที่รวดเร็วทั้งหลายหรือสิ่งเลวร้ายทั้งหลายก็ค่อยสงบตัวลงไปใจมีความสงบเป็นเรือนอยู่เรือนพักของตัวเองย่อมมีความร่มเย็นเป็นสุขนี่ท่านเรียกว่าสมถะธรรมสมถะธรรมนี่แหละเป็นเรือนอยู่ของใจใจไม่ดิ้นรนกวาดแกว่งเป็นหาที่จอดที่แวะไม่ได้เหมือนอย่างแต่ก่อนพอตั้งตัวได้ด้วยความสงบใจใจมีธรรมคือความสงบเป็นเครื่องดื่มย่อมเอิบอิ่มภายในใจไม่หิวไม่กระหายไม่คว้านู่นคว้านี้เหมือนดังที่เคยเป็นมานี่คือผลแห่งการปฏิบัติมาจากความล้มลุกคลุกคลานกลายเป็นความตั้งตัวได้ในขั้นนี้
เมื่อใจตั้งตัวได้แล้วก็ต้องเสริมกำลังเข้าโดยลำดับลำดาคำว่าความสงบนั้นไม่ได้อยู่คงที่ดังที่ปรากฏในขั้นเริ่มแรกย่อมจะเปลี่ยนตัวเองเข้าสู่ความละเอียดเสมอไปจากความเพียรเป็นเครื่องหนุนสงบลงจนแน่วแน่ลำดับจากนั้นก็เป็นพื้นฐานของสมาธิขึ้นที่ใจใจจะสงบอารมณ์ก็ตามยังมีความคิดปรุงแต่งอะไรอยู่ก็ตามก็ไม่วุ่นวายไม่ได้คิดปรุงแต่งไปทางที่เป็นพิษเป็นภัยเหมือนอย่างแต่ก่อนเมื่อกำหนดย้อนมาดูความรู้นี้ก็เป็นพื้นฐานแห่งความสงบของตนเห็นได้อย่างชัดเจนภายในใจจนถึงกับแน่นหนามั่นคงประจักษ์ประหนึ่งว่าหินทั้งก้อนนั้นแน่นอยู่นั่นนี่คือพื้นฐานแห่งความสงบของใจมีเรียกว่าใจมีอาหารมีเครื่องดื่มมีธรรมเป็นเครื่องอยู่คือสมถะธรรมเย็นสบายเริ่มเห็นคุณค่าของศาสนาเพราะเริ่มเห็นความแปลกประหลาดความสุขความสบายซึ่งไม่เคยเป็นมาภายในใจตัวเองแต่ได้ปรากฏขึ้นด้วยการปฏิบัติตามหลักศาสนาหรือปฏิบัติจิตภาวนาใจไม่วอกแวกคลอนแคลนใจทรงตัวอยู่ด้วยความสม่ำเสมอกับสมาธิขั้นนี้กับความสงบประเภทนี้อยู่ไหนก็พออยู่พอไปสบายความวุ่นวายไม่มารบกวนจิตนั่นเองไม่ออกกว้านหายาพิษมาเผาตนเองเหมือนอย่างแต่ก่อนเพราะมีธรรมเป็นธรรมารสความล้มลุกคลุกคลานก็ค่อยจางไปเพื่อความถูกต้องแม่นยำเพื่อไม่เสียเวลาในการประพฤติปฏิบัติซึ่งส่วนมากมักเป็นกันทั้งนั้นคือเมื่อจิตมีความสงบและมีความสงบจนเป็นพื้นฐานแล้วคนเราชอบสะดวกชอบสบายก็อยู่ที่นั่นเสียติดอยู่ในความสงบเพลินอยู่ในความสงบเสียไม่อยากจะคิดอ่านทางด้านปัญญาพิจารณาให้เกิดความแยบคายและเป็นความสุขอันละเอียดอ่อนยิ่งกว่านั้นเป็นลำดับไปทั้งนี้เพราะใจยังไม่เคยเห็นผลทางด้านปัญญาเห็นผลเฉพาะทางด้านสมาธิจึงต้องติดพันกันอยู่กับนี้ ดีไม่ดีไม่สนใจจะพิจารณาทางด้านปัญญาเลยเพราะออกจิตออกคิดทางด้านปัญญาเพียงเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นเรื่องของการทำงานก็เกิดความรำคาญใจเสียเช่นเดียวกับคนขี้เกียจไปทำงานขุดดินฟันไม้ตากแดดตากฝนเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นความไม่สะดวกไม่สบายแล้วก็กลับเข้ามานอนอยู่ในร่มเสียงานก็ไม่ได้อะไรนี่ผู้ที่เพลินในสมาธิก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันสมาธิเป็นเพียงที่พักของใจชั่วระยะเวลาเท่านั้นไม่ใช่เป็นมรรคเป็นผลที่จะตายใจได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเพื่อความเหมาะสมจึงต้องออกพิจารณาทางด้านปัญญาหลังจากใจได้รับความสงบในขณะภาวนาลงสู่ความสงบและถอนขึ้นมาแล้วพิจารณาแยกแยะทางธาตุทางขันธ์ภายนอกภายในได้ทั้งนั้นในอย่างเอาจริงเอาจังเพราะตอนนี้จิตยังไม่เห็นคุณค่าของปัญญาจึงไม่อยากคิดด้วยเหตุนี้จึงต้องได้ใช้ความบังคับและใช้สติจดจ่อควบคุมกับงานของตนในการพิจารณา
บังคับไม่ให้หนีไปจากงานที่ทำนั้นแยกแยะดูธาตุดูขันธ์สิ่งที่เคยรักเคยชอบเคยติดเคยพันเคยถือเป็นตัวเป็นตนหมดทุกสิ่งทุกอย่างภายในอวัยวะนี้จะแยกให้เห็นตามความจริงจึงต้องได้ใช้สติบังคับปัญญาให้รองไปตามพินิจพิจารณาไปตามนั้นไม่ยอมให้ทะเลถลายไปที่ไหนและในขณะเดียวกันจิตก็อิ่มตัวกับสมาธิอยู่แล้วเมื่อบังคับให้ทำงานก็ย่อมทำนอกจากว่ายังไม่เคยเห็นผลของงานทางด้านปัญญาเท่านั้นจิตจึงไม่อยากทำงานในการค้นคิดพอถูกบังคับหรือเข้าใจจากครูอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนโดยอุบายวิธีให้แล้วก็ย่อมตั้งหน้าตั้งตาเดินเพราะความเชื่อนั้นแม้ตนจะยังไม่เคยปรากฏผลมาก็ตามแต่ก็เชื่อในความจริงที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแนะให้ก็ย่อมทำตามในขั้นเริ่มแรกของปัญญาจะเกิดนี้เป็นการลำบากอยู่บ้างไม่อยากทำงานทางด้านปัญญาพูดง่ายๆอยากจะมานอนสบายอยู่ในสมาธินี่ซึ่งก็ไม่ไปถึงไหนเหมือนอย่างคนเดินทางไปถึงร่มไม้ก็อยู่นั้นสบายเย็นเยอะแต่ก้าวเดินไปก็ขี้เกียจตากแดดตากฝนนอนดูนั้นมันก็ไม่ถึงไหนในเหตุนี้ปัญญาในขั้นเริ่มแรกจึงต้องได้ใช้การบังคับบัญชาพิจารณาลงไปเบญจขันธ์ทั้งมวลเป็นสัจธรรมคือของจริงอันเป็นทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นทุกๆอาการพิจารณาให้ดีจิตในขั้นสมาธิหรือจิตธรรมดาย่อมจะเกิดความรักชอบหรือมีความรักชอบเป็นพื้นฐานอยู่ภายในจิตใจแล้วแต่เพราะอย่างยิ่งก็รูปขันธ์จึงต้องได้พิจารณารูปขันธ์อันเป็นสิ่งสำคัญให้เป็นคู่ปรับกันกับความรักสวยรักงามคลี่คลายดูให้เห็นความจริงของสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริงไม่ยอมให้กิเลสมันกล่อมเสกสรรปั้นยอของปลอมขึ้นมากล่อมสันโลกให้หลงตามกันไปหมดไม่มีรายใดจะรู้สึกตัวได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงอย่างนั้นอย่างนั้นแต่จะเสกสรรปั้นยอขึ้นมาเป็นความจริงอย่างหนึ่งตามกิเลสว่าเป็นของสวยของงามเป็นสิ่งที่ยังถาวรเป็นเราเป็นของเราไปเสียหมดนี่ฝังลึกการพิจารณาปัญญาก็เพื่อจะถอดถอนความฝังลึกแห่งความจำปลอมนี้ขึ้นมาโดยลำดับด้วยการพิจารณาแยบคายในร่างกายอันนี้จิตมีความสัมผัสสัมพันธ์กับอาการใดก็ตามบรรดาที่มีอยู่ในร่างกายนี้ให้จับนั้นเป็นต้นเหตุเป็นจุดพิจารณาแล้วจะซึมซาบไปหมดเพราะคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามีความเกี่ยวโยงกันไปทั้งนั้นหมดทั้งร่างพูดถึงเรื่องอสุภะอสุภังความแตกสลายทำลายความปฏิกูลโสโครกแล้วก็ร่างกายมนุษย์เรานี้เป็นที่หนึ่งในร่างกายมนุษย์คือใครมนุษย์ก็ร่างกายของเรานี้เป็นที่หนึ่งของใครก็เป็นที่หนึ่งเหมือนกันจึงแข่งกันไม่ได้เพราะมันเป็นหนึ่งด้วยกันในความเป็นของปฏิกูลเป็นป่าช้าผีดิบทั้งที่ยังไม่ตายมันก็เป็นป่าช้าอยู่แล้วภายในมีอะไรเป็นอยู่ในนั้นหนังบางๆเท่านั้นหลอกนิดเดียวก็เคลิ้มหลับไปตามแล้วเราจะว่าเราโง่หรือฉลาดนี่แหละอุบายของกิเลสมันเอาของบางๆมาหลอกเราก็ยังเชื่อถ้าไม่เอาปัญญาเข้าไปแก้ไปปลดไปถอดไปถอนไปลื้อออกจะไม่มีวันถอดถอนได้เลยจะถูกมันปิดอยู่นั้นตลอดจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณาเข้าไป
ให้ฝังใจเข้าสู่ความจริงสิ่งที่กิเลสได้ศึกษาปั้นยอมาทั้งมวลเป็นเรื่องปลอมๆทั้งนั้นแต่ธรรมมีสติธรรมปัญญาธรรมเป็นต้นแทรกเข้าไปถึงไหนจะเป็นของจริงขึ้นมาตามส่วนแห่งกำลังของสติปัญญาและจะเป็นของจริงเป็นเม็ดเป็นหน่วยเมื่อสติปัญญามีกำลังกล้าและพิจารณาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยสิ่งจอมปลอมทั้งหลายก็จะคลายตัวออกไปโดยหลักธรรมชาติของมันที่สู้ความจริงคือทำไม่ได้และการพิจารณาก็ไม่ต้องคาดต้องหมายภายนอกภายในมรรคผลอันใดทั้งนั้นแต่พิจารณาให้รู้ความจริงซึ่งมีอยู่กับจุดหมายหรือเป้าหมายที่เราพิจารณานั้นหรือในวงงานนั้นพิจารณาให้ชัดเจนอย่าเสียดายความคิดที่จะปล่อยให้มันทะเลทลายไปข้างนอกจากหลักปัจจธรรมมันเป็นทางของกิเลสทั้งหมดต้องหักต้องห้ามอดยอมทนกันนักปฏิบัติไม่อดไม่ทนไม่ต่อสู้ไม่ฝืนใจไม่ได้การปล่อยตามใจคือปล่อยตามกิเลสนั่นแหละให้ฉุดลากไปการฝืนใจการบังคับตัวเองนั่นคือการต่อสู้กิเลสการฝืนกิเลสการบังคับการต้านทานกิเลสจำเอาไว้และพิจารณาจนเป็นที่เข้าใจการพิจารณาภายในยังตามธรรมดามักจะยากกว่าพิจารณาภายนอกเช่นรูปขันธ์นี้เป็นต้นท่านจึงสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้านั่นแหละเพื่อจะได้นิมิตอันไม่พึงปรารถนานั้นเข้ามาเทียบเคียงกับความเป็นอยู่ในธาตุขันธ์ของเรานี้ให้เป็นที่เข้าใจทั้งภายนอกภายในนี้ว่าเป็นสิ่งเหมือนกันเสมอกันให้ได้หลักได้เกณฑ์เมื่อภายในนี้ได้หลักได้เกณฑ์แล้วภายนอกก็ปล่อยเองทีแรกก็นำภายนอกเข้ามาเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นคือหมายป้าทางเสียก่อนเพื่อจะเข้าสู่ภายในขันธ์ของเราคือรูปขันธ์เนี่ยอุบายของพระพุทธเจ้าที่สอนโลกให้แก้ให้ถอดให้ถอนให้ทันกลมายาของกิเลสเมื่อไม่ได้แง่หนึ่งให้เอาแง่หนึ่งไม่ได้แง่หนึ่งให้เอาแง่หนึ่งเอาจนได้ใครจะแหลมคมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเรานำมาพิจารณาทางด้านปัญญาให้พิจารณาเช่นนี้ไม่ยอมให้จิตออกหนีจากวงสัจธรรมซึ่งเป็นทางราบรื่นเป็นทางมรรคทางผลทางถอดถอนกิเลสบังคับไว้ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องคล้อยตามจึงชื่อว่าต่อสู้ทนเอาเพราะเราเป็นนักต่อสู้ไม่ทนต่อข้าศึกได้ยังไงกิเลสเป็นข้าศึกทั้งมวลไม่จะเป็นมิตรเป็นสหายพอที่จะตายใจกับมันแง่ใดก็ตามขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วจะเป็นแง่แห่งศัตรูทั้งนั้นแสดงออกมาเป็นพิษเป็นภัยต่อเรายังจะเสียดายเรายังจะเคลิบเคลิ้มหลงไหลกับมันอยู่ได้ยังไงเราต้องได้ใช้สติปัญญาต่อสู้ต้านทานความเพียรมีเท่าไหร่ทุ่มลงไปสิ่งอื่นเราเคยเพียรมาแล้วก็ได้ผลเพราะอำนาจแห่งความเพียรให้เห็นประจักษ์เราเพียรทางด้านจิตใจเพียรทางด้านธรรมะเพียรเพื่อถอดถอนตนเอง ทำไมจะเพียรไม่ได้สติปัญญาใช้อย่างอื่นเราก็เคยใช้มาแล้วได้ผลเป็นที่พอใจมาเป็นลำดับเหตุใดนำมาใช้ทางด้านธรรมะแก้กิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดแหลมคมมากและบังคับสัตว์ทั้งหลายให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏทุกข์นี้มีจำนวนมากเท่าไหร่นานเท่าไหร่เราทำไมจะทำไม่ได้เมื่อเห็นโทษของมันเต็มหัวใจอยู่เช่นนั้นแล้วต้องได้ฝืนต้องได้พิจารณาทุกข์เพราะความภาคเพียรนี้ไม่มีอะไรทำให้ล่มจมให้เสียหายไม่เหมือนทุกข์เพราะอำนาจของกิเลสบีบบังคับเราไม่ว่าพบน้อยพบใหญ่แม้ปัจจุบันนี้ก็กิเลสไม่เคยให้ความสุขความสบายแก่เราเลยมีแต่ความทุกข์ความทรมานทั้งนั้นหากจะมีบ้างก็หมายความว่าเราจะตายจริงๆมันก็เอาเครื่อง
ล่อมากรอกสักนิดหนึ่งพอฟื้นตัวขึ้นมามันก็จับยาพิษยัดลงไปใส่ลงไปให้ดิ้นรนกระวนกระวายอีกอย่างนี้เรื่อยไปจึงไม่ควรสงสัยเรื่องของกิเลสว่าจะพาวิเศษวิโสไปที่ไหนอีกกิเลสพาวิเศษวิโสแล้วโลกนี้เป็นโลกแห่งกิเลสทั้งมวลไม่ว่าท่านว่าเราเหมือนกันหมดตลอดถึงสัตว์เดรัจฉานมันก็ควรจะวิเศษไปตามๆกันหมดแล้วทำต่างหากพาให้ผู้ปฏิบัติวิเศษวิโสพ้นจากทุกข์ไปได้เมื่อเป็นเช่นนั้นต้องเพียรต้องพยายามเราบวชมาเพื่อเพียรเราบวชมาเพื่อพยายามเราบวชมาเพื่อจะต่อสู้สงครามใดก็ตามไม่ได้เหมือนสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันเราเองก็เป็นเวทีเป็นร่างกายเป็นเวทีจิตใจก็เป็นเวทีระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันก็ต้องมีการกระทบกระเทือนบ้างเป็นธรรมดานี่เราทำความเข้าใจไว้แล้วก็จะไปอิจฉาละอาใจที่ไหนกันวันชนะจะมีอยู่จนได้ในเมื่อมีการต่อสู้สติปัญญาอย่าละนี่แหละอาวุธอันสำคัญของผู้ปฏิบัติที่จะกำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหลายภายในใจให้หมดสิ้นไปเพราะอำนาจของสติปัญญานี้เป็นสำคัญอยู่มากทีเดียวศรัทธาความเพียรศรัทธาความเชื่อก็เป็นพื้นเป็นเครื่องจูงใจวิริยะความเพียรเป็นเครื่องหนุนให้ต่อสู้เพื่อเอาชัยชนะได้เป็นยอดคนก็คือยอดเรานี่สำคัญเวลาใช้ทางด้านปัญญาให้พิจารณาอย่างนี้ให้ทำจริงๆจังๆถือเป็นการเป็นงานยิ่งกว่างานอื่นใดทั้งนั้นการต่อสู้กิเลสทำเล่นไม่ได้นะกิเลสไม่เคยมีกิเลสประเภทใดมาทำเล่นกับเราพอเราจะต่อสู้กับกิเลสแบบเล่นอยากกินบ้างไม่กินบ้างนั่นแหละเป็นการแพ้มันวันยั่งค่ำหาความชนะไม่ได้เลยจึงต้องเอาจริงเอาจังตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกไปเรื่อยแต่พอปัญญาได้ก้าวเดินออกไปเห็นคุณค่าของปัญญาเห็นผลประจักษ์ใจว่าปัญญาได้ถอดถอนกิเลสประเภทใดบ้างซึ่งเป็นยาพิษทั้งหมดออกไปได้แล้วจิตจะเพิ่มพลังขึ้นมาเป็นลำดับเห็นคุณค่าแห่งปัญญามากขึ้นและเห็นคุณค่าแห่งความพ้นจากทุกข์มากขึ้นในขณะเดียวกันเห็นโทษของกิเลสอาสวะทุกประเภทอย่างถึงใจเมื่อต่างอันต่างเห็นอย่างถึงใจแล้วย่อมรวมมาเป็นพลังของใจให้มีแก่ใจที่จะฟาดฟันกันอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเมื่อถึงขั้นนี้แล้วความขี้เกียจขี้คร้านอันเป็นเรื่องของกิเลสก็หายหน้าไปเองนี่คือว่าเราชนะมันแล้วความขี้เกียจความอิจฉาละอาใจเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลนี่ได้ชนะมันไปแล้วรู้ได้อย่างชัดๆเพราะไม่มีความขี้เกียจนี่แต่ก่อนความขี้เกียจเต็มหัวใจจะก้าวขาออกทางจงกรมก็เหมือนขาจะหลุดจะขาดจะนั่งสมาธิก็เหมือนกระดูกทุกท่อนมันจะขาดสะบั้นลงไปจะกำหนดภาวนาแต่ละบทละบาทก็เหมือนกับลมหายใจจะขาดลงไปร่างกายจะแตกจะหักนี่คือกิเลสมันทุบมันตีมันบีบบังคับไม่ให้ก้าวสู่ธรรมอันเป็นแดนที่จะสุดวิสัยของมันได้เลยมันจึงต้องกว้านออกมาบังคับบีบเข้ามาเรื่อยๆแต่นี้พอเราต่อสู้มันตั้งแต่เริ่มต้นขั้นสมาธิก็ชนะความฟุ้งซ่านแบบโลกไปได้แล้วเห็นได้ชัดเจนพอก้าวเข้าสู่ปัญญานี่เริ่มจะเป็นสิ่งที่แปลกจากโลกเข้าไปโดยลำดับความรู้สึกของเราที่เคยเป็นอย่างไรก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามปัญญาธรรมนั่นแหละพิจารณาเห็นแจ้งเห็นชัดเข้าไปตรงไหนยิ่งซึมยิ่งทราบยิ่งลึกซึ้งยิ่งละเอียดละอออ้อยอิ่มเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ของธรรมขึ้นมาเป็นลำดับลำดาแล้วความขี้เกียจขี้คร้านอันเป็นเรื่องของกิเลสก็ล้มละนาวไปเองเพราะฉะนั้นท่านจึงได้สอนไว้ที่ว่ากิเลสมันจะแทรกประเภทอยู่ภายในจิตใจอย่างสังโยชน์5เบื้องบนอย่างท่านกล่าวนั้นนั่นแหละ
ก็เรื่องของกิเลสทั้งมวลสังโยชน์เบื้องบนห้าท่านก็สอนไว้ให้รู้จักให้วิธีปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมเมื่อจิตมันเพลินจนเกินตัวจะไม่พักเลยอย่างนี้ท่านก็สอนให้ย้อนเข้าพักในสมาธิให้พอประมาณการทำงานก็ทำเวลาพักผ่อนนอนหลับก็พักเวลารับทานอาหารก็รับทานเวลาทำงานก็ทำตามโอกาสตามความเหมาะสมเวลาจิตทำงานทางด้านปัญญาก็ปล่อยให้ทำเต็มที่เต็มฐานไม่ต้องห่วงเรื่องของสมาธิว่าจะหลุดจะลอยจะเสื่อมจะคลายไปไหนไม่ต้องไปสนใจอย่างไรจะรู้จะเข้าใจพินิจพิจารณากันลงไปเมื่อจิตใจมีความอ่อนเพลียก็รู้เองนั่นเมื่ออ่อนเพลียในการทำงานแล้วก็ต้องย้อนเข้ามาสู่ที่พักคือสมาธิได้แก่ความสงบไม่ต้องคิดต้องปรุงเรื่องราวอะไรทั้งนั้นขึ้นชื่อว่ากิริยาแห่งการกระทำระงับจิตเข้าสู่ความสงบปล่อยความคิดความปรุงทั้งมวลให้อยู่แต่ความรู้ล้วนๆหากจะอยู่ความรู้ในความรู้ล้วนๆมันไม่ยอมอยู่มันจะออกทำงานก็ให้นำคำบริกรรมบทใดบทหนึ่งมาผูกมามัดมายึดกันไว้ให้อยู่กับนั้นจริงๆไม่ต้องสนใจกับด้านปัญญาเลยในขณะนั้นนั่นคือเวลาทำหน้าที่อันใดให้เป็นหน้าที่นั้นจริงๆไม่เป็นเรือสองแคมทั้งจะก้าวกับนู้นทั้งจะก้าวมาตรงนี้ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องอะไรเวลาพักสมาธิก็พักให้สงบความสงบนั่นแหละเป็นพลังของจิตที่จะออกทำงานได้อย่างคล่องตัวในทางปัญญาสมาธิมีผลอย่างนี้มีผลเป็นเครื่องหนุนให้ปัญญาได้ออกทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้าเพราะสมาธิเป็นกำลังหนุนเมื่อเพลียแล้วก็พักเวลาออกทำงานคือด้านปัญญาไม่ต้องมาห่วงสมาธินะตั้งหน้าตั้งตาทำเวลาอ่อนเพลียทางด้านจิตใจเรารู้แล้วเรารู้เองแล้วย้อนเข้ามาพักนี่คือปฏิปทาที่เหมาะสมอย่างยิ่งไม่คดไม่โค้งตรงไปกับแนวทางที่จะให้เป็นความราบรื่นเป็นความสม่ำเสมอโดยลำดับลำดา ทีนี้ก็เถิดเรื่องความล้มลุกคลุกคลานนั้นหายหน้าไปแล้วกิเลสค่อยเตะค่อยถีบไปก่อนกิเลสตัวนั้นหายหน้าไปแล้วตายไปแล้วนะระหว่างความพุ่งสร้างซึ่งเคยมีแต่ก่อนก็ถูกสมาธิเหยียบย่ำไปได้แล้วความมืดมนอุตการภายในร่างกายว่านี่เป็นเรานั่นเป็นของเราเป็นต้นก็ถูกปัญญาแยกแยะคลี่คลายดูหมดทุกชิ้นทุกส่วนเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งจำปลอมทั้งหลายเหล่านี้ที่กิเลสเสกสรรเอาไว้ก็หมดไปเหลือแต่ความจริงล้วนๆถ้าจะพิจารณาว่าเป็นอสุภะก็กองอสุภะทั้งมวลเต็มร่างกายอยู่นี้มีตรงไหนที่เป็นของสวยของงามมีแต่กองอสุภะทั้งนั้นเต็มตัวของเราของใครก็ตามเนี่ยนี่เห็นได้ชัดถ้าเราพูดถึงเรื่องอสุภะนะก็เป็นความจริงเต็มส่วนของอสุภะหาความงามมาแทรกไม่มีเลยถ้าจะพูดถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นธรรมเกี่ยวโยงกันนี่มันก็เป็นอันนั้นแท้ๆอนิจจังก็เห็นอยู่อย่างชัดเจนแปรอยู่ตลอดเวลาทุกขังความบีบบังคับก็เป็นของมันอยู่เช่นนั้นอนัตตาอะไรเป็นเราหนังหรือเป็นเราเนื้อหรือเป็นเราเองกระดูกหรือเป็นเราเอาไว้หรือว่าอาการ32หรือเป็นเราหรือดินหรือเป็นเราน้ำหรือเป็นเราไฟหรือเป็นเราลมหรือเป็นเราลมก็เรียกว่าลมอยู่แล้วรู้ว่าลมอยู่แล้วมาเป็นเราได้ยังไงไฟเป็นไฟอยู่แล้วมาเป็นเราได้ยังไงดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำอยู่แล้วมาเป็นเราได้ยังไงไม่อายเหรอน่ะพอปัญญาเข้าถึงขั้นนี้แล้วรู้กิเลสมันเสกสรรปัญญาว่าสิ่งนี้เป็นเราก็ปราบลงไปได้มันไม่ใช่เราดินเป็นดินจะมาหน้าด้านเสกสรรปัญญาหลอกเราได้อย่างไรดินก็รู้กันอยู่ชัดๆน้ำรู้กันอยู่ชัดๆลมรู้กันอยู่ชัดไฟรู้อยู่ชัดนี้จะมาหลอกเราได้ยังไงเห็นกันอยู่รู้กันอยู่คือรู้โดยปัญญาเนี่ยความจริงเนี่ยมันทำลายความจำปลอมนั้นออกทีนี้คำว่าอนัตตามันก็ชัดนะสิมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสิ่งที่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคืออะไรก็คืออนัตตานั่นแหละเนี่ยเห็นได้ชัดจิตก็ยิ่งมีความสง่า
ถ้าเผยมีความองอาจกล้าหาญคล่องตัวด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรความขี้เกียจขี้คร้านหายหน้าไปหมดมีตั้งแต่ได้รั้งเอาไว้ที่นี่ความเพียรที่เรียกว่าความเพียรแก่กล้ามันจะกลายเป็นอุทธัจจะมันฟุ้งไปมากไปเราก็ยับยั้งตามที่ได้อธิบายมาแล้วในการพักผ่อนทางสมาธิและการทำงานด้วยปัญญาให้พอเหมาะพอสมอย่างนั้นนี่เพื่อตัดกิเลสประเภทนี้ไม่ให้เข้าไปสู่ทางตาข่ายของมันคืออุทธัจจะความฟุ้งเกินไปก็ไม่พอดีหากห้ามเอาไว้ในเวลาที่ควรพักเอาไว้รั้งเอาไว้นี่กิเลสตัวไหนแต่ก่อนมันซ่านไปหมดกิเลสเป็นเจ้าอำนาจครองหมดในร่างอันนี้ร่างกายทุกส่วนมันถือว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งนั้นเป็นมันทั้งนั้นพูดง่ายๆและแตกกระจายลงไปด้วยความจริงคือปัญญาตีลงไปสู่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอันเป็นความจริงดั้งเดิมไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราอันนั้นก็มีถึงเรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ก็เป็นเครื่องมือของกิเลสมาแทรกมาสิงอยู่ตามนี้อะไรเจ็บปวดที่ตรงไหนก็ว่าเราเจ็บเราปวดพิจารณาลงทางเวทนาเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างกายกับเวทนาทุกขเวทนามันปรากฏขึ้นมาแยกแยะดูให้เห็นตามความจริงของมันเวทนาก็สักว่าเวทนาที่ปรากฏขึ้นแล้วดับไปเท่านั้นกายก็มีอยู่เช่นนี้ตามหลักธรรมชาติของกายต่างอันต่างไม่รู้เรื่องต่างอันต่างไม่ทราบความหมายของกันและกันจะว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่และเป็นของกันและกันได้ยังไงว่ากายเป็นทุกข์ทุกข์เป็นกายได้อย่างไรมันต่างอันต่างจริงไปจับมาผสมประเสมาบวกกันทำไมปัญญามีแยกออกสิให้เห็นตามความจริงก็มีแต่ความสำคัญมันหมายที่ออกไปจากกิเลสนี่แหละว่าร่างกายเป็นทุกข์มาทุกข์เป็นร่างกายเมื่อแยกเข้าไปให้เห็นตามความจริงแล้วทุกข์ก็สักแต่ว่าทุกข์กายสักแต่ว่ากายไม่ปรากฏว่าเป็นเวรเป็นภัยแก่ผู้ใดนอกจากกิเลสตัวมันแทรกสิงทางสัญญาให้สำคัญมันหมายว่าเราทุกข์อย่างนั้นเราทุกข์อย่างนี้ต่างหากที่เมื่อเวลาพิจารณาแยกแยะสิ่งเหล่านั้นแล้วมันจะพ้นการย้อนเข้ามาสู่ใจที่เป็นตัวการซึ่งเป็นที่อยู่ของกิเลสได้ยังไงมันก็ต้องย้อนเข้ามาเลยเมื่อใจได้รู้สิ่งนั้นว่าเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นแล้วใจก็ไม่ไปยึดใจก็ไม่ไปสำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นก็เป็นความจริงขึ้นมาเพราะใจจริงตามหลักธรรมชาติของตนในขั้นนี้นะสังขารวิญญาณปรุงอะไรดีชั่วมันหนักทั้งนั้นเมื่อถึงขั้นนี้แล้วดีก็ตามชั่วก็ตามเพราะทำคำว่าทำสุดยอดยังวิเศษยิ่งกว่าดีนี่ไปอีกนี่ว่าไงเพราะฉะนั้นท่านจึงละทั้งบุญทั้งบาปพระกินาศพเรียกว่าปุญญาปาปะปะหินะบุคคลผู้มีบุญและบาปพันละเสียแล้วคือดีก็ละชั่วก็ละบุญก็ละบาปก็ละเพราะเป็นสมมุติด้วยกันฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นของคู่เคียงกันไปแต่พอถึงที่แล้วปล่อยทั้งสอง นี่ก็เราแยกพิจารณาเข้าไปเช่นนั้นดูตรงไหนก็ไม่เห็นมีเรามีของเราเห็นได้อย่างชัดๆประจักษ์ใจหรือประจักษ์ปัญญานั่นลงได้อย่างถึงสิ่งความจริงทั้งหลายด้วยปัญญาแล้วจะหวั่นได้ยังไงเนี่ยสันติโกเห็นในการอย่างนี้เองอย่างนี้เองไม่ต้องบอกปล่อยเลยนี่แหละไม่มีที่หลบซ่อนแล้วถูกทำลายไปหมดตั้งแต่รูปประขันก็ถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ตีต้อนเข้าไปด้วยปัญญาตามขั้นภูมิของปัญญาตามขั้นของกิเลสจนกระทั่งไม่มีที่อยู่ก็ไปรวมอยู่ที่ใจพิจารณาที่ไหนก็ไม่พิจารณาก็รู้แล้วเนี่ยนั่นความประจักษ์เป็นอย่างนี้การพิจารณาร่างกายที่เคยเป็นเวทีแห่งการพิจารณาแห่งการต่อสู้กับกิเลสมันก็หมดความหมายไปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างหมดความหมายไปมันก็เหลือแต่ตัวรางใหญ่ของมันกษัตริย์วัฏจักรที่กลมกลืนเป็นอันเดียวกันกับจิตเท่านั้นเองความจริงก็ไม่ได้กลมกลืนเราหากพูดอย่างนั้นถ้ามันพูดเช่นนั้นมันก็จะไปหลงจิตจะไปสงวนจิตรักจิตก็รักกิเลสรักวัฏจักรวัฏจิตนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงไม่ให้เว้นอะไรก็ตามอะไรจะขาดจะพังทลายไปแล้วกันทั้งหมดก็ให้รู้แม้ที่สุดใจที่รู้อยู่นี้มันจะพังไปด้วยกิเลสไปตามกิเลสก็ให้มันรู้สิเมื่อถึงขั้นที่จะเอาให้ราบต้องราบหมดไม่ให้มีเกาะมีดอนไว้เลยนี่จึงเรียกว่าลบสมมุติภายในจิตใจ
ลบกิเลสทุกประเภทภายในจิตใจลบลงจุดสุดท้ายก็คือลบอวิชชาทำลายวิชาพังอวิชชามันทลายลงไปแล้วไปไหนที่มีจิตดับไหมก็มีธรรมะแต่กิเลสเท่านั้นเองมันดับนั่นมันปลอมมันดับไปได้ว่าถูกของจริงฟาดกันลงไปก็แหลกแตกกระจายธรรมชาตินี้พังทลายลงไปแล้วนั่นแหละจิตดวงนั้นกับจิตดวงก่อนดวงทั้งที่เป็นดวงเดียวกันนี่แหละขณะที่ล้มลุกคลุกคลานมาเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งถึงขั้นนี้แล้วเป็นอย่างไรใจของคนคนเดียวนั้นอิสระความสุขความสบายกับความทุกข์ที่เคยเป็นมาต่างกันอย่างไรบ้างความโง่ความฉลาดของใจดวงนี้ตั้งแต่ขั้นนั้นมาถึงขั้นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะรู้ได้ชัดจิตดวงนี้แหละถึงขั้นฉลาดจอมฉลาดไม่ฉลาดจะเอาจอมกษัตริย์วัฏจักรลงจากหัวใจได้อย่างไรต้องฉลาดเหนือจอมกษัตริย์วัฏจักรนี่ที่เรียกว่าจอมฉลาดความทุกข์ทั้งมวลที่นี่ที่เราต่อสู้กิเลสนั้นมาให้เราล่มจมที่ตรงไหนให้เราเสียหายที่ตรงไหนความทุกข์ทั้งมวลที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้กิเลสไม่เห็นมีความเสียหายที่ตรงไหนผลที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ทั้งมวลก็คือความบริสุทธิ์ของใจเป็นอิสระเต็มที่แล้วที่เวิ้งว้างอยู่ไหนอยู่ในสมมุติอยู่ในธาตุขันธ์ก็ไม่ใช่สมมุติไม่ใช่ธาตุใช่ขันธ์ธาตุขันธ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนหน้ามากน้อยเพียงไรก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ไม่ใช่วิสัยที่จะเข้าประสับประสานกันกับธรรมชาติที่เป็นวิมุตตินั้นนั่นเห็นได้อย่างชัดๆเพราะฉะนั้นพระขีณาสพท่านจะตายในท่าใดเรียบทใดก็ตามก็คือพระขีณาสพตายนะเจ็บไข้ได้ป่วยธาตุขันธ์จะแสดงอากัปกิริยาอย่างไรขึ้นมาจะมีลักษณะเหมือนโลกทั่วๆไปก็ตามกระดิกพลิกแพลงไปต่างๆก็ตามหรือมีลักษณะเหมือนร้องเหมือนครางบ้างก็ตามเป็นเรื่องของขันธ์ที่ถูกทุกขเวทนาบีบบังคับให้ดิ้นรนให้กวัดแกว่งให้เป็นไปต่างๆเช่นเดียวกับไฟที่เผาไหม้สิ่งต่างๆทั้งหลายมีฟืนเป็นต้นจะต้องแสดงอากัปกิริยาต่างๆขึ้นมาบางทีก็เสียงระเบิดตูมตามเหมือนฟืนนั้นก็มีวิญญาณไฟก็มีวิญญาณส่งเปลวโจดฟ้าเหมือนกับมีวิญญาณจริงๆความจริงไฟก็ดีฟืนก็ดีไม่เห็นมีวิญญาณและไม่มีความรู้สึกซึ่งกันและกันเลยทั้งที่แสดงตัวอยู่อย่างผาดโผนในเวลานั้นมีเรื่องธาตุเรื่องขันธ์คือทุกขเวทนากับรูปขันธ์ที่แสดงตัวต่อกันในเวลานั้นก็เช่นเดียวกับไฟไหม้ฟืนนั่นเองมันจะมีอาการอะไรก็ตามมันเป็นเรื่องของสมมุติที่ทำหน้าที่ต่อกันอยู่เพียงเท่านั้นซึ่งต่างฝ่ายก็ไม่รู้เรื่องของกันส่วนจิตวิมุตติเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงจิตวิมุตติต้องเป็นจิตวิมุตติเป็นธรรมชาติวิมุตติหลุดพ้นจากสมมุติทั้งหลายอยู่โดยหลักธรรมชาติของตนนั่นสิอะไรจะไปบังคับจิตตรงนั้นได้ไม่มีอะไรจะเป็นมีวิสัยจะไปสามารถจะบังคับได้เลยเมื่อพ้นจากอันนี้ไปแล้ววิเศษหมายถ้าจะชื่อว่าวิเศษก็ไม่มีอะไรเทียบแล้วในสมมุตินี้เนี่ยธรรมของพระพุทธเจ้าพร้อมเสมอที่จะยังผลให้แก่ผู้ให้เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติแท้ปฏิบัติจริงไม่สงสัยไม่มีคำว่าล้าสมัยถ้าเราไม่เป็นคนล้าสมัยใช่เองขอให้นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเถิดจะไม่ไปไหนก็ต้องไปตามแถวทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วนั่นแหละนานไม่สำคัญที่ความจริงแห่งการปฏิบัติของเราให้เข้าถึงความจริงเป็นลำดับลำดาจะต้องถึงความหลุดพ้นเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายไม่สงสัยธรรมนี้เป็นธรรมที่คงเส้นคงวาแสดงแต่ความจริงล้วนๆความจำปลอมไม่มีเลย
ผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามความจริงนี้แล้วความปลอมจะมาจากไหนจะทำให้เสียผลเสียประโยชน์เสียความหวังได้ยังไงทำไม่เคยสร้างความหมดหวังให้คนนอกจากกิเลสต่างหากสร้างความหมดหวังให้โลกมาตลอดกับตลอดกันเป็นแต่เพียงว่าโลกไม่สามารถที่จะรู้กลอุบายของมันที่สร้างความผิดหวังให้เท่านั้นเองจึงเป็นผู้ผิดหวังไปเรื่อยมาแล้วจะเรื่อยไปผู้ปฏิบัติธรรมให้ถึงจิตถึงใจอย่างแท้จริงแล้วจะไม่ผิดหวังจะต้องสมหวังเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งสมหวังเต็มที่นั่นว่าสุขเกษมนิจฉาโตปรินิพพุโตดับสนิทขึ้นชื่อว่าสมมุติทั้งมวลดับสนิทไม่มีอะไรเลยนั่นธรรมเหล่านี้สดร้อนอยู่กับความรู้คือใจของเราทั้งหลายทุกท่านไม่ห่างไม่ไกลที่ไหนเป็นมัชฌิมาอยู่ท่ามกลางนี้เวลานี้รู้อยู่นี้นี่แหละมัชฌิมาธรรมะก็จะเข้าสู่ความรู้ที่เป็นมัชฌิมานี้ไม่นอกเหนือไปจากนี้เลยเอาให้จริงให้จังนักปฏิบัติพระพุทธขอให้เล็งถึงพระเมตตาของพระพุทธเจ้าเถิดพระองค์ลำบากลำบนมาขนาดไหนต่อสัตว์โลกน่ะที่แรกก็ลำบากลำบนเฉพาะพระองค์แทบเป็นแทบตายจากนั้นแล้วก็ไม่เคยที่จะอยู่ด้วยความผาสุกสบายตามพระธาตุพระขันธ์ของท่านเลยต้องขนขวายแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกทั้ง3โลกทั้งภาระใครจะมากยิ่งกว่าภาระพระพุทธเจ้าแล้วหลักธรรมที่นำมาสั่งสอนสัตว์โลกนั้นใครจะสามารถนำมาสั่งสอนได้นอกจากพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นเพราะธรรมเหล่านี้วิชาเหล่านี้ไม่มีใครรู้ได้ใน3แดนโลกธาตุนี้ไม่มีสัตว์ตัวใดรู้ได้เพราะสัตตะยังคล้องอยู่ไม่สามารถที่จะไปรู้ธรรมนี้ได้เพราะธรรมนี้ทำเหนือโลกนี่จิตเหนือโลกแล้วค่อยรู้ได้นำมาสอนโลกได้นี่แล้วเมื่อเราคิดถึงพระพุทธเจ้าทีนี้แล้วเราก็น่าจะมีแก่ใจบึกบืนเพราะล้างมือเปิบเอาเลยนี่ถ้าว่าคำสั่งสอนมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่บกพร่องมันบกพร่องเฉพาะเราเท่านั้นถ้าบกพร่องเราเหมือนกับล้างมือเปิบเกิดมาในท่ามกลางแห่งศาสนธรรมแล้วยังได้บวชในพุทธศาสนาประพฤติปฏิบัติตัวตามหลักธรรมแล้วจะเป็นผู้ท้อถอยอ่อนแอได้ยังไงไม่สมภูมิกับความเป็นสัตว์กับความเป็นลูกศิษย์ตถาคตจึงเอาให้จริงให้จังแม้จะไม่ได้ตามพระพุทธเจ้าทุกกระเบียดก็ตามความสุขที่จะพึงได้จากการฝึกฝนทรมานตนเองนี้หนีไม่พ้นต้องได้ตามขั้นภูมิของตนตามกำลังความสามารถของตนจนได้ท่านขอให้ทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติการเจริญธรรมก็เห็นว่าสมควรหยุดเพียงแค่นี้เรามีอำนาจทำกรรมแต่เวลาทำไปแล้วกรรมมีอำนาจเหนือกว่าเราอย่าเห็นว่ากรรมเป็นของเล่นเพราะกรรมนั้นก็เห็นเราเป็นของเล่นเช่นกันโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ